สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแนนในรายการ Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอานะคะสำหรับเมนูที่แนนจะทำในวันนี้นะคะนั่นก็คือเมนูเบคอนพันเฟรนช์ฟรายทอดนะคะสำหรับเมนูนี้ใช่ไหมก็จะเป็นการแบบเปลี่ยนจากการเอาเฟรนช์ฟรายที่เอาไปทอดแล้วมาใส่เกลือธรรมดาแต่วันนี้เราจะมาเพิ่มมูลค่ามันโดยการพันเบคอนเข้าไปมันทั้งดูน่าทานกว่าแล้วก็เพิ่มราคาได้อีกด้วยเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูเบคอนพันเฟรนช์ฟรายทอดค่ะเบคอนค่ะเฟรนช์ฟรายเกลือค่ะพริกไทยและไม้จิ้มฟันค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูเบคอนพันเฟรนช์ฟรายทอดกันเลยนะคะง่ายๆเลยอันนี้เป็นเบคอนสดที่แนนซื้อมานะหรือว่าจะเป็นสโมกเบคอนก็ได้ค่ะแล้วแต่ว่าความที่เป็นสโมกมันก็จะออกเค็มๆอยู่แล้วนะเราอาจจะไม่ต้องใส่เกลือตอนหลังก็ได้ค่ะแล้วแต่คนที่ซื้อมาถ้าหากชิ้นมันยาวใช่ป่ะแนนก็แค่เอามาตัดครึ่งเนี่ยจริงๆมันมาชิ้นแบบนี้แค่มาหั่นครึ่งแค่นั้นเองให้มันดูสั้นลงหน่อยแต่ถ้าหากใครแบบใจดีเราจะพันไปทั้งชิ้นใหญ่เลยก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะจะทำให้ดู1ชิ้นนะเลือกเฟรนช์ฟรายที่มันยาวๆหน่อยก็ได้นะคะหรือว่าสั้นก็ได้แล้วแต่เอาถนัดเลยประมาณนี้แล้วก็พันมันจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวอาหารของเราด้วยนะคะถ้าแบบเฟรนช์ฟรายทอดใช่ป่ะมันก็แค่เฟรนช์ฟรายอะแต่เนี้ยเราเพิ่มเบคอนเข้าไปด้วยให้มันรู้สึกว่าแบบมีอะไรแล้วก็อร่อยมากขึ้นแล้วก็ใช้ตัวไม้จิ้มฟันนะคะจิ้มลงไปกัดเวลาทอดมันจะได้ไม่ออกแค่นี้นี่นะคะเดี๋ยวแนนขอไปทำทั้งหมดก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปทอดกันค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันเราก็นำตัวเบคอนพันเฟรนช์ฟรายเมื่อกี้นะคะที่เราทำไว้เดี๋ยวเราจะเอามาทอดกันค่ะอันนี้แนนตั้งน้ำมันให้มันร้อนได้ที่แล้วนะคะใส่ลงไปเลยนี่ดีกว่าทอดให้เฟรนช์ฟรายกรอบไปเลยนี่น่าจะได้แค่ประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวแนนขอไปทอดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูพารวยของเราเบคอนพันเฟรนช์ฟรายทอดนะคะนี่หน้าตาที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมก็จะดูน่าทานกว่าแบบเฟรนช์ฟรายธรรมดานิดนึงนี่หรือว่าถ้าเราอยากจะไปขายแบบตามตลาดนัดอย่างเงี้ยเราขายแบบไม้ละ20ก็ได้ค่ะเสียบไม้ธรรมดาไม้ละ20 บาทเนี่ยมี2ชิ้นอย่างถ้าเราไปขายตามร้านแบบคาเฟ่เราก็อัพราคาขึ้นมาหน่อย3ไม้100 บาทได้ค่ะทานคู่กับซอสมะเขือเทศซอสพริกมายองเนสได้เลยค่ะนี่เดี๋ยวนั้นขอก่อนเราจะเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าก็โรยเกลือแล้วก็พริกไทยหน่อยก็ได้ค่ะมันจะได้มีรสชาติเนาะหรือว่าจะเอาไปแบบดิปชีสก็ได้ค่ะชีสซอสเนาะที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นี่ค่ะวางใบพาสลีย์จบว่าเราก็วางใบพาสลีย์ตกแต่งให้สวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูเบคอนพันเฟรนช์ฟรายทอดนะคะถ้าหากใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv นะคะจะมีเมนูนี้แล้วก็มีเมนูอื่นๆสำหรับรายการ Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ